มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ล้วนปรารถนาที่จะมีที่พึ่งอันประเสริฐของตนจึงต่างแสวงหาที่พึ่งนั้นจนกว่าจะได้สมความปรารถนาในทางพระพุทธศาสนาพุทธศาสนิกชนจะต้องพึ่งตนเองเป็นหลักดังพระพุทธภาษิตตรัสไว้ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนมิใช่พึ่งคนอื่นแต่การที่จะอาศัยพึ่งผู้อื่นก็อาศัยดูท่านที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบฟังคำแนะนำของท่านแล้วนำไปปฏิบัติตามคำว่าสรณะซึ่งเราได้ยินอยู่บ่อยๆหมายถึงการกำจัดการบีบทำลายนำออกดับภัยคือความกลัวความหวาดสะดุ้งความทุกข์ทุกขติความเศร้าหมองดังนั้นเมื่อเราสวดมนต์ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะมีความหมายอีกในหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าชื่อว่าสรณะเพราะกำจัดภัยของสัตว์ทั้งหลายโดยการให้เข้าถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์และนำออกจากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เมื่อเราสวดมนต์ว่าธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถึงพระธรรมเป็นสรณะมีความหมายอีกในหนึ่งว่าพระธรรมชื่อว่าสรณะเพราะให้สัตว์ข้ามพ้นกันดารคือภพภูมิและให้ความโปร่งใจและเมื่อเราสวดมนต์ว่าสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถึงพระสงฆ์เป็นสรณะมีความหมายอีกในหนึ่งว่าพระสงฆ์ชื่อว่าสรณะเพราะกระทำการสักการะแม้เพียงเล็กน้อยกลับให้ผลอันไพบูลย์เพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยจึงได้ชื่อว่าเป็นสรณะการปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดนั่นก็คือพระนิพพานถือว่าเป็นงานที่มีความยากที่สุดผู้คนทั้งหลายจึงเวียนตายเวียนเกิดนับหลายแสนชาติก็ยังไม่อาจเข้าถึงธรรมอันสูงสุดของพระผู้มีพระภาคได้ทั้งนี้ก็เพราะทุกย่างก้าวของการปฏิบัติเต็มไปด้วยบททดสอบและอุปสรรคที่จะคอยขัดขวางในทุกมิติเพื่อดึงให้เราคงสภาพของการเกิดเอาไว้ให้ยาวนานแสนนานอย่างที่สุดสำหรับนักเจริญพระกรรมฐานเพื่อก้าวให้ถึงความเป็นพระอริยบุคคลจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีครูบาอาจารย์ที่ท่านได้แล้วเป็นผู้ให้คำชี้แนะคอยอบรมและสั่งสอนเพื่อไม่ให้เราเดินออกจากเส้นทางที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้โดยเฉพาะในพระกรรมฐานบางอย่างนั้นไม่ควรฝึกเองโดยเด็ดขาดต้องมีครูบาอาจารย์เป็นผู้ควบคุมการฝึกเพราะถ้าหากเกิดความผิดพลาดขึ้นมาจิตเกิดการสะดุ้งกลัวในระหว่างการปฏิบัติอาจทำให้กลายเป็นคนเสียสติได้ซึ่งยากที่จะทำให้กลับคืนมาเป็นปกติหรือในบางครั้งเกิดปัญหาที่ใหญ่เกินกว่าจะสามารถแก้ไขได้ในสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณภูตาคารศาลาในป่ามหาวันเขตกรุงเวสาลีครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสสอนอสุภกรรมฐานคำว่าอสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งามไม่ดีคำว่าอสุภะในคำวัดใช้หมายถึงซากศพในสภาพต่างๆซึ่งท่านกำหนดเป็นอารมณ์กรรมฐานเป็นหนึ่งในกรรมฐาน40พระผู้มีพระภาคทรงพรรณนาคุณอสุภกรรมฐานตัดสรรเสริญการเจริญอสุภกรรมฐานตรัสพรรณนาคุณอสุภสมาบัติเนืองๆแก่ภิกษุทั้งหลายโดยประการต่างๆต่อมาพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราปรารถนาจะหลีกเล้นอยู่ผู้เดียวสักครึ่งเดือนใครๆก็อย่าเข้าไปหาเรายกเว้นภิกษุผู้นำภัตตาหารเข้าไปให้เรารูปเดียวภิ
ภิกษุทั้งหลายรับสนองพระพุทธดำรัสว่าได้พระพุทธเจ้าข้าเป็นอันว่าในระยะเวลาครึ่งเดือนนั้นไม่มีผู้ใดเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคนอกจากภิกษุผู้นำภัตตาหารเข้าไปทูลถวายเพียงรูปเดียวในระยะเวลานั้นภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่าพระผู้มีพระภาคตรัสสอนอสุภกรรมฐานทรงพรรณนาคุณอสุภกรรมฐานตรัสสรรเสริญการเจริญอสุภกรรมฐานตรัสพรรณนาคุณอสุภสมาบัติเนืองๆแก่ภิกษุทั้งหลายโดยประการต่างๆจากนั้นภิกษุทั้งหลายต่างพากันประกอบความเพียรในการเจริญอสุภกรรมฐานหลายประการกระทั่งเกิดความรู้สึกอึดอัดเบื่อหน่ายรังเกียจร่างกายของตนเหมือนชายหรือหญิงที่เป็นหนุ่มเป็นสาวชอบแต่งตัวอาบน้ำสระเกล้ามีซากศพงูซากศพสุนัขหรือซากศพมนุษย์มาติดอยู่ที่คอเกิดความรู้สึกอึดอัดเบื่อหน่ายรังเกียจภิกษุเหล่านั้นจึงฆ่าตัวตายเองบ้างใช้กันและกันให้ฆ่าบ้างภิกษุบางกลุ่มพากันเข้าไปหาตาเถรมิคลันธิกะซึ่งเป็นผู้ทรงเพศคล้ายสมณะเพียงแต่ศึกษาธรรมโกนผมนุ่งผ้ากาสายะผืนหนึ่งเอาผ้าผืนหนึ่งพาดบ่าอาศัยอยู่ในวัดกินข้าวก้นบาทประชาชนทั่วไปนิยมเรียกว่าตาเถรภิกษุเหล่านั้นกล่าวกับตาเถรมิคลันธิกะว่าท่านขอโอกาสหน่อยเถิดท่านช่วยฆ่าพวกอาตมาทีเถิดบาทและจีวรนี้จะเป็นของท่านตาเถรมิคลันธิกะรับจ้างเอาบาทและจีวรจึงฆ่าภิกษุมากมายมือถือดาบเปื้อนเลือดเดินไปถึงแม่น้ำวัคคุมุทาในขณะที่กำลังล้างดาบเปื้อนเลือดอยู่นั้นได้มีความกังวลใจเดือดร้อนใจว่าไม่ใช่ลาภของเราหนอเราไม่มีลาภหนอเราได้ชั่วแล้วหนอเราได้ไม่ดีหนอเราได้สร้างบาปไว้มากที่ได้ฆ่าภิกษุผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมขณะนั้นเทวดาผู้นับเนื่องในหมู่มารตนหนึ่งเดินมาบนผิวน้ำไม่แตกกระเซ็นได้กล่าวว่าดีแล้วดีแล้วท่านสัตบุรุษเป็นลาภเป็นโชคของท่านท่านได้สั่งสมบุญไว้มากที่ได้ช่วยส่งคนที่ยังไม่พ้นทุกข์ให้ข้ามพ้นทุกข์ได้เมื่อตาเถรมิคลินธิกะได้ยินดังนั้นแกก็ดีใจว่าเป็นลาภเป็นโชคของแกจะได้สั่งสมบุญไว้มากที่ได้ช่วยส่งคนที่ยังไม่พ้นทุกข์ให้ข้ามพ้นทุกข์ได้ดังนั้นแกจึงเร่งสร้างบุญเป็นการใหญ่โดยการถือดาบอันคมกริบเข้าไปยังบริเวณวิหารและกล่าวว่าใครที่ยังไม่พ้นทุกข์ข้าพเจ้าจะช่วยให้พ้นทุกข์ได้บ้างในภิกษุเหล่านั้นพวกภิกษุผู้ยังมีราคะเกิดความหวาดกลัวขนพองสยองกล้าวในเวลานั้นเขาฆ่าภิกษุวันละ1 รูปบ้าง2 รูปบ้าง3 รูปบ้างไปจนถึงวันละ60 รูปบ้างเมื่อเวลาครึ่งเดือนผ่านไปพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเล้นตรัสเรียกท่านพระอานนท์มาตรัสถามว่าอานนท์ทำไมภิกษุสงฆ์จึงดูเหมือนจะน้อยลงจริงพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคตรัสสอนอสุภกรรมฐานทรงพรรณนาคุณอสุภกรรมฐานตรัสสรรเสริญการเจริญอสุภกรรมฐานตรัสพรรณนาคุณอสุภสมาบัติเนืองๆแก่ภิกษุทั้งหลายโดยประการต่างๆและภิกษุเหล่านั้นกล่าวว่าพระผู้มีพระภาคตรัสสอนอสุภกรรมฐานจึงพากันประกอบความเพียรในการเจริญอสุภกรรมฐานหลายประการจนเกิดความรู้สึกอึดอัดเบื่อหน่ายรังเกียจภิกษุเหล่านั้นจึงฆ่าตัวตายเองบ้างใช้กันและกันให้ฆ่าบ้างภิกษุบางกลุ่มพากันไปหาตาเถรมิคลันธิกะซึ่งตาเถรมิคลันธิกะก็รับจ้างเอาบาทและจีวรจึงฆ่าภิกษุไปเป็นจำนวนมากขอประทานพระวโรกาสขอพระองค์โปรดตรัสบอกวิธีอื่นจะพึงดำรงอยู่ในอรหัตผลเถิดพระพุทธเจ้าข้าอานนท์ถ้าเช่นนั้นเธอจงประเดียงภิกษุเท่าที่อาศัยกรุงเวสาลีอยู่ทั้งหมดให้ประชุมกันที่โรงอาหาร
เมื่อภิกษุสงฆ์ทั้งหมดที่อาศัยอยู่ที่กรุงเวสาลีมาประชุมกันที่โรงอาหาร พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิ แม้นี้ที่เจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นสภาพสงบ ประณีตสดชื่น เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุข และทำอกุศลธรรมชั่วร้ายที่เกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานไป สงบไปโดยเร็ว เปรียบเหมือนฝุ่นละอองที่ฟุ้งขึ้นท้ายฤดูร้อน ถูกฝนใหญ่นอกฤดูกาลให้อันตรธานไป สงบไปโดยเร็ว อานาปานสติสมาธิที่เจริญแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไร จึงเป็นสภาพสงบประณีตสดชื่น เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุข และทำอกุศลธรรมชั่วร้ายที่เกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานไป สงบไปโดยเร็ว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า มีสติหายใจออก มีสติหายใจเข้า 1. เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว 2. เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น 3. สำเนียกว่าจะรู้ชัดกองลมทั้งปวง หายใจออก สำเนียกว่าจะรู้ชัดกองลมทั้งปวง หายใจเข้า 4. สำเนียกว่าจะระงับกายสังขารหายใจออก สำเนียกว่าจะระงับกายสังขารหายใจเข้า 5. สำเนียกว่าจะรู้ชัดปิติหายใจออก สำเนียกว่าจะรู้ชัดปิติหายใจเข้า 6. สำเนียกว่าจะรู้ชัดสุขหายใจออก สำเนียกว่าจะรู้ชัดสุขหายใจเข้า 7. สำเนียกว่าจะรู้ชัดจิตตสังขารหายใจออก สำเนียกว่าจะรู้ชัดจิตตสังขารหายใจเข้า 8. สำเนียกว่าจะระงับจิตตสังขารหายใจออก สำเนียกว่าจะระงับจิตตสังขารหายใจเข้า 9. สำเนียกว่าจะรู้ชัดจิตหายใจออก สำเนียกว่าจะรู้ชัดจิตหายใจเข้า 10. สำเนียกว่าจะยังจิตให้บันเทิงหายใจออก สำเนียกว่าจะยังจิตให้บันเทิงหายใจเข้า 11. สำเนียกว่าจะตั้งจิตมั่นหายใจออก สำเนียกว่าจะตั้งจิตมั่นหายใจเข้า 12. สำเนียกว่าจะเปื้องจิตหายใจออก สำเนียกว่าจะเปื้องจิตหายใจเข้า 13. สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงหายใจออก สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงหายใจเข้า 14. สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความคลายออกได้หายใจออก สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความคลายออกได้หายใจเข้า 15. สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความดับไปหายใจออก สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความดับไปหายใจเข้า 16. สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความสลัดเสียได้หายใจออก สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความสลัดเสียได้หายใจเข้าลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าภิกษุทั้งหลายฆ่าตัวตายเองบ้าง ใช้กันและกันให้ฆ่าบ้าง บางกลุ่มพากันเข้าไปหาตาเถรมิคลันทิกะบอกว่าขอโอกาสหน่อยเถิดท่านช่วยฆ่าพวกอาตมาทีเถิดบาทและจีวรจะเป็นของท่านจริงหรือไม่จริงพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตำหนิว่าภิกษุทั้งหลายการกระทำของภิกษุเหล่านั้นไม่สมควรไม่คล้อยตามไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำฉะนั้นภิกษุเหล่านั้นจึงฆ่าตัวตายเองบ้างใช้กันและกันให้ฆ่าบ้างบางกลุ่มพากันเข้าไปหาตาเถรมิคลันทิกะบอกว่าขอโอกาสหน่อยเถิด
ท่านช่วยฆ่าพวกอาตมาทีเถิดบาทและจีวรนี้จะเป็นของท่านบ้างเล่าภิกษุทั้งหลายการกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสแล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ก็ภิกษุใดจงใจพรากกายมนุษย์จากชีวิตหรือแสวงหาศาสตราอันจะพรากกายมนุษย์นั้นแม้ภิกษุนี้ก็เป็นปาราชิกหาสังวาสมิได้สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้อสุภะเป็นกรรมฐานที่มุ่งกระทำต่อราคะจริตและกามรมณ์เป็นการค้นคว้าหาความจริงจากวัตถุที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตที่คนมัวเมาหลงไหลว่าสวยว่างามซึ่งเป็นการฝืนกฎแห่งความเป็นจริงเป็นเหตุของความทุกข์ไม่มีสิ้นสุดช่วยให้มองสิ่งต่างๆไปตามสภาพความเป็นจริงตัดอวิชชาและมิจฉาทิฏฐินำไปสู่การรู้แจ้งและพระนิพพานซึ่งผู้ที่เจริญเป็นพื้นฐานแล้วเจริญวิปัสสนาญาณต่อไปจะเป็นทางสู่พระอนาคามีผลและพระอรหัตผลในที่สุดเมื่อกล่าวมาถึงตรงนี้คำว่าการถึงเป็นสรณะคงได้ความชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเพราะเหตุใดเราจึงขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะคือเชื่อพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนที่เป็นพระธรรมโดยผ่านพระสงฆ์ที่อัญเชิญมาปฏิบัติจนได้รับผลด้วยองค์ท่านเองแล้วอัญเชิญมาสอนต่อดังนั้นผู้ที่เลือกปฏิบัติพระกรรมฐานด้วยตัวเองโดยไม่มีสรณะเป็นที่พึ่งแม้ในช่วงขณะจิตหนึ่งดังเช่นภิกษุในสมัยพุทธกาลพวกเขาเลือกที่จะปฏิบัติอสุภกรรมฐานเองในช่วงเวลาที่พระผู้มีพระภาคไม่อยู่ภัยอันตรายจึงมาเกิดขึ้นแก่พวกเขาอย่างร้ายแรงขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณท่านที่ให้กำลังใจด้วยการมอบซุปเปอร์แซงขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิกขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านและขอให้เป็นผู้ที่ถึงแล้วซึ่งพระรัตนตรัยสวัสดีครับ